สัญญาณอันตรายของโรคอัลไซเมอร์ โรคอัลไซเมอร์เกิดขึ้นเมื่อเซลล์ในสมองตายหรือไม่ทำงาน หากปล่อยไว้โดยไม่ได้รับการรักษาจะทำให้สมองเสื่อมลง จนในที่สุดผู้ป่วยอัลไซเมอร์จะไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ โดยสัญญาณอันตรายเริ่มด้วยความขี้หลงขี้ลืมเรื่องที่เพิ่งพูดไปหรือลืมเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น ย้ำคิดย้ำทำและถามคำถามเดิมๆซ้ำๆลังเลไม่สามารถตัดสินใจเรื่องง่ายๆได้ รวมถึงมีความวิตกกังวลมากขึ้น ตกใจง่าย ซึ่งผู้ที่มีกรรมพันธุ์โรคอัลไซเมอร์จะมีความเสี่ยงสูง หากดูแลรักษาสุขภาพอย่างดี จะสามารถลดความเสี่ยงลงได้ถึง 32%